ชีวสารสนเทศเนี่ยเป็นเทรนด์ใหม่ก็ได้เห็นมุมมองใหม่ค่ะการนำข้อมูลอะไรพวกนี้มาทำให้เกิดประโยชน์สิ่งที่พวกทิพย์ทำที่ถนัดก็คือดูตัวอักษรที่เป็น DNA การมาเรียงกันของตัวอักษรของแต่ละบุคคลน่ะบางทีมันมีความต่างกันแล้วมันนำไปสู่การบอกว่าคนเนี้ยเหมาะกับยาอะไรคุณติดเชื้ออะไรอยู่นะหรือคุณมีโอกาสแพ้ยาอะไรบ้างนะมีการเตรียม DNA ให้พร้อมก่อนที่จะใส่นาโนพอร์เสร็จแล้วเราก็เอาผลนั้นน่ะโยนขึ้นคลาวด์ก็คือนักไบโออินฟอร์เมติกไทยนี่แหละค่ะผลิตขึ้นมาเป็นซอฟต์แวร์ที่บอกว่าคุณมียีน HLA-B แบบไหนมีเป็น 6,000 แบบเลยในโลกนี้ยิ่งถ้าเรารู้ตรงนี้ค่ะจะไปรวมกับข้อมูลอื่นๆของคุณหมอทำให้การวินิจฉัยแม่นยำขึ้นสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Research Talk นะครับรายการที่เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังของงานวิจัยต่างๆของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับซึ่งงานวิจัยนี้ไม่ใช่อยู่แค่ใน lab เท่านั้นแต่เราพยายามที่จะสื่อสารงานวิจัยที่สามารถที่จะใช้ประโยชน์ทั้งในเชิงพาณิชย์และในเชิงสังคมครับสำหรับแขกรับเชิญวันนี้นะครับก็เป็นผู้หญิงเก่งคนหนึ่งนะครับผมแล้วก็ทำงานวิจัยที่พยายามนำเรื่องเกี่ยวกับชีววิทยามาปนกับเรื่องของ AI เราเรียกว่าชีวสารสนเทศหรือ Bioinformatics ซึ่งก็จะมีแอปพลิเคชันในการนำมาใช้เรื่องของ Precision Medicine การแพทย์แม่นยำนะครับธิดาทิพย์วงศ์สุรวัฒน์นะคะหรือเรียกกันว่าอาจารย์ทิพย์นะคะก็ปัจจุบันทิพย์อยู่ที่หน่วยชีวสารสนเทศค่ะซึ่งอยู่ภายใต้ศูนย์ศิริราชจีโนมิกชีวสารสนเทศเนี่ยก็ทำได้หลายอย่างค่ะอะไรที่เป็นชีววิทยาแล้วก็เอาสารสนเทศหรือว่าเอาคอมพิวเตอร์การคำนวณเข้ามาจับเนี่ยได้หมดแต่ย้อนกลับไปสักพักหนึ่งศาสตร์เนี่ยไม่น่ามีหรือว่าไม่น่ามีคนรู้จักเยอะอาจารย์ลองเล่านิดหนึ่งว่าทำไมถึงมาสนใจเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนนั้นจริงๆแล้วที่เรียนปริญญาโทก็คือเป็น medical microbiology หลังจากนั้นก็ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งที่พูดถึงเกี่ยวกับชีวสารสนเทศแล้วดูว่าเหมือนจะเป็นเทรนด์ใหม่ก็ได้เห็นมุมมองใหม่การนำข้อมูลอะไรพวกนี้มาทำให้เกิดประโยชน์ก็เลยเข้าใจ bioinformatics หรือว่าชีวสารสนเทศมากขึ้นหลังจากนั้นได้ทุนไปเรียนต่อปริญญาเอกที่สิงคโปร์ก็ไปเรียนอยู่ที่นั่นประมาณ5 ปีค่ะก็เรียนปริญญาเอก computational biology and bioinformatics แต่ว่าก่อนที่จะไปทำงานที่สวทชค่ะแล้วก็ดูแลโครงการที่เกี่ยวข้องกับชีวสารสนเทศทางการแพทย์ค่ะตัวคำว่าชีวสารสนเทศเนาะหรือว่า bioinformatics หน้าตาข้อมูลเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงจันจริงๆมีความหลากหลายค่ะเพราะว่าชีววิทยามีหลายระดับข้อมูลแต่ละระดับก็มีการวิเคราะห์แต่ละแบบมีทั้งเป็นตัวอักษรมีทั้งเป็นสัญญาณเป็นแบบว่า electric signal ก็มีข้อมูลที่หลากหลายมากสิ่งที่พวกทิพย์ทำที่ถนัดก็คือดูตัวอักษรที่เป็น DNA ค่ะการมาเรียงกันของตัวอักษรเนี่ยมีความหมายค่ะการเรียงกันของ A T C G เนี่ยถ้าสลับกันเนี่ยความหมายเปลี่ยนเพราะฉะนั้นความหมายแต่ละอย่างหรือว่าตัวอักษรที่มาเรียงกันน่ะของแต่ละบุคคลน่ะบางทีมันมีความต่างกันแล้วมันนำไปสู่การบอกว่าคนเนี้ยเหมาะกับยาอะไรคุณติดเชื้ออะไรอยู่นะจาก DNA ของเชื้อนะคะหรือคุณมีโอกาสแพ้ยาอะไรบ้างนะค่ะเหล่านี้ก็คือไปเทียบกับฐานข้อมูลการที่จะได้มาซึ่งไอ้ข้อมูลพวกนี้ครับอาจารย์มันทำยังไงจริงๆก็มีหลากหลายวิธีนะคะมีการตั้งคอนโซร์เทียมขึ้นมาอย่างเช่นที่สหรัฐที่ว่ามีฐานข้อมูล NCBI ที่ทุกคนโยนข้อมูลลงไปแล้วก็เราก็สามารถเทียบกับข้อมูลตรงนั้นได้การมารวมข้อมูลเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์กับมนุษยชาติซึ่งก็จะต้องมีองค์กรที่คิดแบบนี้นะคะเขาก็มารวมกันอย่างของทางมหิดลก็ไปร่วมมือกับทางเยอรมันซึ่งทางเยอรมันก็ร่วมมือกับอีก 7-8 ประเทศแล้วเราก็เอาข้อมูลมารวมกันค่ะแล้วแบบมาเดี๋ยวเรามาใช้ประโยชน์ข้อมูลนี้ด้วยกันเถอะแต่กว่าจะได้ข้อมูลนั้นจะต้องมีผู้ป่วยมีข้อมูลหลากหลายมากที่เอามาแชร์รวมกันค่ะอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งแต่ก็มีนะคะที่ข้อมูลเป็นแบบว่า private นะคะที่แบบว่าอาจจะโอ้โหเสียเงินเยอะมากเลยกว่าจะได้ข้อมูลประเภทนี้หรือข้อมูลที่เฉพาะกับชนชาตินั้นค่ะก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องมีฐานข้อมูลของคนไทยเองหรือว่า Southeast Asian ประมาณนี้การที่เป็นนักชีวสารสนเทศเนี่ยปกติเราใช้ข้อมูลนะฮะแต่อาจารย์มีการทำข้อมูลเองแล้วก็ sequencing เองแบบนี้ด้วยการใช้เครื่องมือประเภทนี้ป่ะฮะมีค่ะนี่
วันนี้เอามาด้วยค่ะ อ๋อ จริงๆก็วันนี้เอามาโชว์นะคะ ครับ ก็จะเป็นเครื่องของ Oxford Nanopore นะคะก็คือเป็นของประเทศอังกฤษ ครับ นะคะ ครับ ก็จะเห็นว่าไซส์ขนาดเท่ากับช็อกโกแลตบาร์นะคะ ตัวนี้ค่ะทิพย์ใช้ตั้งแต่ทำงานที่อเมริกา พอกลับมาไทยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราเอาตัวเนี้ยเอามาสอนคนไทยดีกว่า ซึ่งตัวเนี้ยในความรู้สึกผมเนี่ยจากที่เราเรียนมาเนี่ยดูลำดับเบสเนี่ยมันใช้เรื่องของแสง แต่ตัวเนี้ยไม่น่าใช้แบบนั้น อันนี้ ถูกต้อง ข้างในมันทำงานยังไงครับอา ค่ะ จารย์ หลักการก็คือใช้เขาเรียกว่าเทคโนโลยีนาโนพอ Nanopore ใช่ค่ะนาโนก็คือขนาดเล็กมากระดับนาโนค่ะแล้วก็พอก็คือรูนั่นเองค่ะรูเนี่ยจะมีขนาดเล็กมากเลยค่ะที่ยอมให้ DNA ไหลผ่าน ลองยกตัวอย่างสักเรื่องได้ไหมครับอาจารย์ครับเรื่องเนี้ยอย่างเช่นเรื่องพวกสิ่งที่อาจารย์ทำฮะ ได้ค่ะก็สิ่งที่ลอนช์อันแรกเลยเรื่องดูการแพ้ยาค่ะ การแพ้ยาใช่ค่ะซึ่งอันเนี้ยเราก็ได้ทุนบปคนะคะแล้วก็ได้เริ่มทำนะคะมีการเอาไปใช้จริงแล้วนะคะหลักการก็คือว่าเราเก็บตัวอย่างเลือดนะคะจากผู้ป่วยหรือผู้ที่ต้องการจะใช้ยาเราก็ไปสกัดให้ได้ DNA ค่ะ DNA เนี่ยก็จะถูกเอามาเตรียมในห้องแลบเขาเรียกว่า DNA library preparation ก็คือมีการเตรียม DNA ให้พร้อมก่อนที่จะใส่ตัวเครื่องนี้นะคะขั้นตอนก็คือเอา DNA เนี่ยไปเพิ่มจำนวนด้วยเครื่อง PCR ค่ะ PCR ก็คือเพื่อเพิ่มจำนวนเฉพาะสนใจแต่ยีนเนี้ยที่เกี่ยวข้องกับการแพ้ยาเช่นยีนที่เรียกว่า HLA-B มาเตรียมมีการใส่สารเข้าไปมีการเอาแม่เหล็กที่เป็น magnetic bead เนี่ยมาจับเฉพาะ DNA ที่เราสนใจเป็นโปรเซสที่เกิดขึ้นในแลบหลังจากนั้นค่ะก็ติดสิ่งที่เรียกว่า adapter adapter เนี่ยขนาดเล็กมากค่ะแล้วก็ adapter เนี่ยจะทำให้เกิดการไหลไปลงพอของนาโนพอไหลเสร็จเนี่ยเราเปิดเครื่องปุ๊บรันไปเสร็จแล้วเราก็เอาผลนั้นน่ะโยนขึ้นคลาวด์ค่ะก็คือนักไบโออินฟอร์เมติกไทยนี่แหละค่ะผลิตขึ้นมาเป็นซอฟต์แวร์ที่บอกว่าคุณมียีนHLA-B อ่ะแบบไหนมีหลากหลายแบบมากเลยนะคะมีเป็น 6,000 แบบในโลกนี้หลังจากที่เราทราบแล้วนะคะว่าเรามีโอกาสแพ้ยาตัวไหนบ้างคุณหมอก็จะไม่ให้ยาตัวนั้นหรือเลี่ยงการให้ยาค่ะเช่นอะโลโพลินอลอาจจะไปใช้ยาอีกตัวหนึ่งค่ะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับคนไข้ที่ไม่ต้องเสี่ยงกับการแพ้ยาซึ่งโรงพยาบาลเอกชนที่ทิพย์ได้ร่วมมือด้วยอะค่ะเขาเอาไปใส่ในระบบ alert system ค่ะแปลว่าอนาคตเนี่ยมีการใช้ยาอะไรใดๆอีกอะแล้วไปลิงก์กับยีนของเขาเนี่ยเตือนขึ้นมาว่าให้หลีกเลี่ยงนะหรือให้ระวังการใช้ยาตัวนี้นะตอนนี้มีแล้วค่ะซึ่งตรงเนี้ยที่คิดว่ามันเหนือกว่าการที่ตรวจแล้วบอกว่ามีหรือไม่มีคุณจำเอาแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็คือเข้าไปอยู่ในระบบของโรงพยาบาลเอกชนโอ้สุดยอดไม่ใช่ว่าพอเราทุกครั้งที่เราไปกรอกก็ต้องถามแล้วว่าแพ้ยาอะไรใช่ค่ะใช่ค่ะก็ลิงก์กับเรื่องของการตรวจเลยใช่ค่ะมีอย่างอื่นไหมครับอาจารย์มีค่ะมีตัวที่เพิ่งลอนช์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็คือจะเป็นเรื่องของ brain cancer classification หรือการจัดกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งสมองให้แม่นยำมากขึ้นก็จะเกี่ยวข้องกับการแพทย์แม่นยำเราใช้ตัวอย่างชิ้นเนื้อมะเร็งสมองเลยมาทำการหาลำดับเบสยิ่งถ้าเรารู้ตรงนี้ค่ะจะไปรวมกับข้อมูลอื่นๆของคุณหมอทำให้การวินิจฉัยแม่นยำขึ้นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเกิดจากการรีเควสของคุณหมอแล้วก็เกิดจากไกด์ไลน์ค่ะที่ว่าควรตรวจสิ่งนี้สิ่งนั้นค่ะผู้ป่วยบางท่านอาจจะไม่ต้องไปรับยาฉายรังสีก็พอตรงนี้มันเป็นการลดคอสค่ะถึงเราจะเสียค่าตรวจแต่ว่ามันคุ้มค่ากับการที่เราไม่ต้องไปเสียค่ายาค่ะอันนี้ก็จะเป็นการทรีทเมนต์ได้อย่างแม่นยำมากขึ้นค่ะณปัจจุบันครับอาจารย์โปรเจกต์นี้ก็คือกำลังดำเนินการอยู่เนาะใช่ค่ะซึ่งเป็นการดำเนินการโดยได้รับทุนสนับสนุนจาก Genomics Thailand ค่ะซึ่งตรงนี้เป็นทุนแรกที่เราขอทุนมาเพื่อทดลองการเปิดเซอร์วิสแล้วสิ่งส่งมอบก็จะเป็นการเซอร์วิสค่ะแล้วก็เป็นเซอร์วิสที่เกิดขึ้นที่ศิริราชค่ะแต่ว่าเราเชิญหลายโรงพยาบาลทั่วประเทศค่ะมาร่วมก็คือเป็นความร่วมมือแล้วเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะตอนนี้เราพูดถึงเรื่องการแพทย์กันซะเยอะเนาะหลายคนที่ดูรายการ Research Talk เนี่ยก็อาจจะสนใจทางด้านของเกษตรอาหารต่างๆอะไรเงี้ยอยากให้อาจารย์พูดแอปพลิเคชันในสิ่งที่อาจารย์ทำเพิ่มเติมสักนิดหน่อยตรงนี้ค่ะได้ร่วมกับหลายๆภาคส่วนนะคะก็จะมีการเกษตรก็มีค่ะมีการดูเชื้อในดินค่ะว่าเชื้อเนี่ย
แตกต่างกันยังไงการใช้ปุ๋ยไม่ใช้ปุ๋ยดูความอุดมสมบูรณ์ความหลากหลายของจุลินทรีย์หรือเป็นอินดิเคเตอร์ได้ไหมในอนาคตค่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเกษตรแล้วก็มีเกี่ยวกับสัตว์ค่ะมีบริษัทเอกชนติดต่ออยากจะหาลำดับสารพันธุกรรมของเชื้อที่อยู่ในประเทศไทยในฟาร์มต่างๆค่ะอันนี้ก็มีพอเราพูดเกี่ยวกับเรื่องของชีวสารสนเทศเนี่ยตรงนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการคำนวณการประมวลผลการทำเรื่องเกี่ยวกับการวิเคราะห์ซึ่งอาจารย์เลือกใช้ในสิ่งที่เราเรียกว่าเทคโนโลยีเรียกว่า Nanopore นะครับเป็นของ Oxford Nanopore ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้อาจารย์สามารถที่จะปลดล็อกสามารถที่จะอ่านตัว DNA เนี่ยได้แบบ real time ได้แบบ long read นะซึ่งก็สามารถที่จะเห็นแอปพลิเคชันได้มากมายเพิ่มเติมขึ้นสุดท้ายอาจารย์ก็พยายามที่จะทำตรงนี้ร่วมกับภาคเอกชนด้วยนะครับเพื่อที่จะเปิดโอกาสไม่ใช่เฉพาะภาครัฐไม่ใช่เฉพาะงานวิจัยอย่างเดียวแต่สร้างโอกาสในเรื่องเกี่ยวกับบริการเซอร์วิสใหม่ๆให้กับคนไทยนะครับมีแผนจะขยายไปในSoutheast Asia ไหมฮะมีค่ะด้วยการทำอย่างนี้ค่ะอาจารย์ก็คือตัว Bioinformatics เราจะเอาขึ้นคลาวด์แล้วคลาวด์เป็น AWS ของแต่ละประเทศค่ะเพราะฉะนั้นอยู่ประเทศไหนก็ทำไปได้ค่ะคือไม่ต้องให้เราวิเคราะห์ให้บนคลาวด์ได้เลยค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่วางแผนปีหน้าค่ะที่จะร่วมมือกับทาง Nanopore แล้วบุกประเทศต่างๆจริงๆมีโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งที่น่าตื่นเต้นแล้วก็ High Risk เราเริ่มจับอะไรที่เสี่ยงมากขึ้นก็คือโครงการมะเร็งปอดซึ่งเดี๋ยวเราจะยังไม่ลงดีเทลค่ะแต่ว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นแล้วก็เราจะพยายามให้ถึงที่สุดค่ะทุกวันนี้ก็คือพูดคุยกับหลายบริษัทมากว่าอยู่มีเทคโนโลยีอะไรลองเอามา mix and match กับสิ่งที่ไอมีไหมอะไรประมาณนี้ก็เป็นอะไรที่สนุกแล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากจะสร้างคืออยากทำให้นักไบโออินฟอร์เมติกมีความสุขในการทำงานเราก็จะแบบดูแลเขายังไงทำยังไงให้เขามีชื่อใน publication ทำยังไงให้เขาถูก recognize อะไรพวกนี้ค่ะอยากจะทำต่ออยากดูแลน้องๆทิปบอกทำงานไม่ต้องทำเพื่อทิปให้ทำเพื่อตัวเองให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็สร้างมันเป็นเส้นทางของตัวเองค่ะทิปก็เลยคิดว่าอันนี้เป็น culture ทำให้เขาอยากทำงานเองอีกอย่างหนึ่งที่ทิปตื่นเต้นเข้าสู่ปีที่4แล้วทิปค้นพบก็คือเราทำงานที่ศิริราช Medical School แล้วเราคุยกับคุณหมอที่มีโอกาสเปลี่ยนไกด์ไลน์เพราะฉะนั้นถ้าเราทำอะไรออกมาดีๆมันมีโอกาสมากกว่าแค่ถึงคนไข้1 คนแต่ว่าเราไปเปลี่ยนไกด์ไลน์เลยอะไรประมาณนั้นก็เลยอันเนี้ยทิปเล่าให้อาจารย์ที่เพิ่งกลับมาจากอเมริกาค่ะว่าใจเย็นนะอย่าเพิ่งท้อถ้าเจออะไรแบบว่าที่ว่ามันวุ่นวายหน่อยแต่ว่าพอมันไปถึงฝั่งมันสุดยอดจริงๆการกลับมาเมืองไทยทิพย์คิดว่าทิพย์สามารถคุยกับหลายๆท่านได้เพราะมันคือบ้านเราเสร็จแล้วการคุยกับหลายๆท่านหรือการรังสรรค์อะไรขึ้นมาสักอย่างมันมีโอกาสไปถึงระดับที่ว่าเอาไป implement ได้ในเมืองไทยทิพย์ก็เลยมองตรงนั้นก็เลยเลือกที่จะกลับมาเมืองไทยค่ะเพราะว่าอยากทำประโยชน์แล้วก็ถ้าไปถึงคนไข้จริงๆทิพย์พอใจในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในมหาวิทยาลัยมหิดลอยากจะชื่นชมสิ่งที่อาจารย์ทิพย์เนี่ยได้ทำสิ่งที่อาจารย์ทำไม่ใช่เป็นทางที่จะเกิดประโยชน์กับอาจารย์มากที่สุดแต่อาจารย์เลือกทางที่จะเกิดประโยชน์นะครับกับการเปลี่ยนแปลงของประเทศและการสร้าง impact ของประเทศและสิ่งนั้นก็จะกลับมาที่อาจารย์เขาครับ